ฝนตกหนักแบบนี้จะทนใส่เสื้อผ้าเหม็นอับกันอยู่ทำไมจะดีกว่าไหมถ้ามีเครื่องซักผ้าที่สามารถซักและอบได้ไปเลยในตัวเดียวกันทำให้ซักแล้วอบแล้วพับเก็บตากได้เลยไม่ต้องงอแดดกับเครื่องซักผ้าฝาหน้าของ TCL ตัวนี้ที่สามารถซักได้เลยถึง12กิโลและอบได้เลยถึง8กิโลโดยมีมาให้เลือกหลายโหมดฟังก์ชันเลยนะจะซักอย่างเดียวซักอบหรือว่าอบอย่างเดียวก็สามารถทำได้และทำงานด้วยระบบดิจิตอลอินเวอร์เตอร์มอเตอร์ด้วยนะที่ทำงานเงียบและทนทานพร้อมกับประหยัดไฟเบอร์ 5ด้วยนะถึง5ดาวรับประกันมอเตอร์ก็มีไปให้เลยถึง12ปีเต็มหน้าฝนแบบนี้ต้องมีติดบ้านไว้สักเครื่องแล้วนะพิกัดอยู่ที่ตะกร้าเลยนะคะ